ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันกับในเกมนินจาชิบุย่านินจาหายกกำลังสองครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครในนินจาชิบุย่าจะเป็นตัวไหนก็ติดตามดูกันได้นะครับโอเควันนี้เราจะมารีวิวกาละใช่ไหมให้กาละไหมเทนชิเคียวไซครับเทนชิเคียวไซนี่เป็นตัวละครประเภทสายกายภาพนะครับโจมตีระยะไกลระยะกลางเป็นโจมตีไกลที่โจมตีไกล งงกันหรือเปล่าไปดูแนะนำฮีโร่ครับสายซัพพอร์ตประเภทควบคุมกลุ่มแถวกลางเทนชิเคียวไซนำพลังงานบรรจุลงในทรายปกติทรายที่ดูเหมือนสงบแต่ซ่อนความโหดร้ายที่ไม่อาจจะเข้าใจไว้สเตตัสครับโอเคอีโวครับผมเลเวลอัพสกิลทรายสังหารครับปล่อยพายุทรายมืดฟ้ามัวดินใส่ค่ายศัตรูสร้างดาเมจต่อศัตรูด้านหน้าทั้งหมดจากนั้นผูกมัดไว้อะไรอะทรายพรางตาขณะโจมตีทั่วไปมีโอกาสเรียกพายุทรายเข้าโจมตีทำให้ศัตรูในขอบเขตขนาดกลางเกิดผลดาเมจและนิ่งเงียบรูปปั้นสายนี่สกิลนี้ก็เป็นสกิลที่แบบแรงสุดๆแล้วครับในเจ้าตัวนี้นะครับอัญเชิญรูปปั้นทรายตัวหนึ่งที่ค่ายศัตรูรับการโจมตีศัตรูไว้บางส่วนโอเคแล้วก็ทรายทำลายล้างทรายสีทองเข้าปะทะเกราะของศัตรูเมื่อถูกโจมตีลดป้องกันกายของศัตรูทั้งหมดโอเคนะไปดูชุดแฟชั่นครับก็ถือว่าใช้ได้ครับเท่แต่ไม่มีปัญญาซื้อเพราะเม็ดกระดุมมันไม่พอไปดูสถานที่ค้นหาครับบทที่8ก่อปราสาททรายบทที่10พายุทรายจู่โจมแล้วก็บทที่12ครับทรายเกลื่อนฟ้าไปดูกันในด่านเลยวันนี้เราจะไปด่านเก่าแล้วกันเงาล่วงโรยไหนวะอ๋อนี่โอเคไปเลยกันเลยโอเคครับพลังโจมตีปกติก็อยู่ที่ 5,000 กว่านี่สกิล3สกิลที่2แต่ความรู้สึกเหมือนว่าสกิลที่2สกิลที่3นี่จะออกบ่อยมากบ่อยกว่าเขาเลยเนี่ยแค่เทิร์นเดียวก็โผล่มา3ตัวโอเคอันติหนืดครับยึดผูกมัดไว้เสร็จไป1โอ้โอเคไปเรื่อยตัวนี้เป็นสายซัพพอร์ตที่ผมคิดว่าทุกคนต้องมีไว้นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับมีร่างแยกอะไรประมาณนี้ทำให้แบบรับการโจมตีของศัตรูแถวหลังได้ระยะหนึ่งตีไปเรื่อยหันหลังจะเสร็จโจรดีครับ
俺に触んじゃねえ。死んじまえ。ตายโอเคแต่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรหน่อยนะครับค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียวเพราะว่าผมก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็ได้มาแค่นี้สุ่มจากเนี่ยครับซื้อวิญญาณจันทราสุ่มมาสุ่ม6 2 12สุ่ม2 ครั้งครับ6 ชิ้นสุ่ม2 ครั้งก็ได้มาตัวเดียวแล้วก็นะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มหรือเปล่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่พาร์ทหน้าสำหรับพาร์ทนี้สวัสดีครับ